ยสงสัยไหมว่าสินค้าที่เราใช้ทุกวันเดินทางมาถึงมือเราได้อย่างไรนั่นคือพลังของวิศวกรรมโลจิสติกส์เป็นการบริหารจัดการระบบซัพพลายเชนทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเพื่อให้สินค้าและบริการถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงเวลาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจทุกประเภทในยุคปัจจุบันสาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การขนส่งด้วยรถบรรทุกแต่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นระบบ e-auth AI Big Data Robotics ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและดึงดูดใจสำหรับคนรุ่นใหม่บัณฑิตวิศวกรรมโลจิสติกส์เรียนรู้ทักษะการแก้ปัญหาการคิดเชิงวิเคราะห์และการทำงานเป็นทีมพร้อมเปิดโอกาสกว้างในการทำงานทั้งในและต่างประเทศเช่นผู้จัดการซัพพลายเชนนักวิเคราะห์ข้อมูลและผู้พัฒนาธุรกิจหรือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับระบบโลจิสติกส์เรียนวิศวกรรมโลจิสติกส์สร้างอนาคตที่ไม่จำกัดสมัครเรียนได้แล้ววันนี้